เวลาเราให้เขาจับนะครับบางคนทั้งกลัวแต่อยากลองแต่เวลาเขาได้จับปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าสัมผัสตัวงูเนี่ยนิ่มแล้วก็เป็นเกล็ดอ่อนๆเขาเลื้อยบางคนกลัวแต่บางคนรู้สึกดีเหมือนเขาโดนนวดคนเนี่ยถูกปลูกฝังให้กลัวงูคิดว่างูเป็นอย่างงู้นคิดว่างูเป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่เรากลัวเนี่ยถ้าเราศึกษาให้ดีแล้วอ่ะมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยมีมติครม.นะครับห้ามส่งออกงูที่มีชีวิตทุกชนิดออกจากประเทศไทยมีกลุ่มบีดเดอร์หลายๆกลุ่มบีดเดอร์ที่พยายามผลักดันเรื่องนี้ให้มันส่งออกให้ได้ถ้าสามารถส่งออกเป็นรายได้ให้กับบีดเดอร์ในไทยเองเนี่ยก็จะเป็นข้อที่ส่งเสริมให้บีดเดอร์พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดได้ขึ้นในอนาคตงูบอลไพทอนคืองูหลามขนาดเล็กที่สุดในโลกมีถิ่นกำเนิดที่ทวีปแอฟริกานะเขาโตเต็มที่ได้ประมาณ1.5 เมตรซึ่งลักษณะตรงนี้เขาจะไม่โตไปเรื่อยๆสิ่งที่เขาเรียกว่างูหลามบอลไพทอนนะครับก็ลักษณะของมันคือเวลาเขาตกใจเขาจะขดเป็นลูกบอลอันนี้ครับลักษณะที่เราเรียกว่างูบอลเวลาเขาตกใจแล้วขดเป็นลูกบอลซึ่งปกติแล้วงูบอลที่คนเลี้ยงส่วนใหญ่เพราะว่านิสัยพื้นฐานเขาเป็นงูที่ไม่ดุนะครับแล้วก็ไม่ค่อยฉกเขาเป็นสัตว์ที่ทุกคนค่อนข้างจะกลัวเขาจริงๆแล้วเขาก็กลัวเราเช่นกันนะครับแล้วก็เวลาเราจะเข้าหาเขามันจะทำให้เรารู้สึกว่าต้องช้าลงนิดนึงเพราะว่าเขาจะกลัวเราเวลาเราจับงูครับเป็นงูมันเป็นสัตว์ที่เลื้อยอยู่บนพื้นอยู่แล้วทีเนี้ยเวลาเขาจับขึ้นมาสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือเขากลัวตกเขาก็จะรัดเราหรือว่าพันตัวเราถ้าเราจับเขาได้ทั้งตัวครับเขาจะรู้สึกสบายขึ้นนะแต่ถ้าเราจับเขาอย่างนี้ครับเขาก็จะรู้สึกกลัวหล่นเขาก็จะรัดแขนเราไปยิ่งถ้าคนไหนกลัวงูเยอะแล้วงูรัดยิ่งจะกลัวกว่าเดิมเลี้ยงงูบอลไพทอนมาทั้งหมดประมาณ14 ปีนะครับงูตัวแรกนี้ได้มาจากสวนจตุจักรครับน่าจะเป็นทุกแหล่งที่ทุกคนเข้าไปซื้อสัตว์เราก็พยายามเดินหาตัวที่เราถูกใจแล้วก็อยู่ในงบประมาณที่เรามีก็ประมาณ 2,500 งูตัวแรกก็ยังอยู่กับผมเพราะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นทั้งครูสอนว่าพฤติกรรมของงูเป็นอย่างไรการกินอาหารอย่างไรการออกไข่เป็นยังไงการผสมพันธุ์เป็นยังไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราผูกพันกับเขาว่าเขาเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเลี้ยงงูมันสวยงามและมันท้าทายแล้วก็ทำให้เรายังอยากจะเลี้ยงเขาอยู่จนกว่าเขาจะสิ้นอายุไขของเขาไปครับอันนี้นะครับเป็นงูตัวแรกที่ผมเลี้ยงแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ปี 2008 อายุตัวนี้ก็14 ปีเป็น normal ตัวเมียนะครับเขาจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ละก็ตัวแค่นี้ถ้าเทียบกับงูหลามงูเหลือมบ้านเราที่มันจะสามารถใหญ่ไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าตัวนี้ไม่มีสีอะไรเลยคือสีธรรมชาติพอเราเลี้ยงปุ๊บครับแล้วเราเริ่มเพาะพันธุ์ได้ใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่ามันเพาะได้ไม่ยากแล้วก็มันมีความหลากหลายในการพัฒนาสีสันมากๆเลยมันมีความท้าทายอยู่เรื่อยๆว่าเราจะพัฒนาสีสันให้มันสวยขึ้นได้อย่างไรจากข้อมูลที่มีอยู่จากม็อบที่มีอยู่หรือม็อบใหม่ๆที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ทำคอมโบออกมาเรื่อยๆทุกวันนี้คนทั่วโลกพยายามมุ่งเน้นทำคอมโบใหม่ๆออกมาทุกปีเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เราอยากจะทำผลงานให้มันสวยขึ้นทุกปีเหมือนกันเวลาสีสันงูครับเราจะเรียกว่าม็อบย่อมาจากคำภาษาอังกฤษว่า morphology ขยายความคือสีสันและลวดลายเรามาเรียกใช้ในงูเราจะเรียกว่าม็อบทีนี้เวลาแต่ละม็อบมารวมกันเราจะเรียกว่าคอมโบคือการรวมกันของม็อบแต่ละม็อบเราจะเรียกว่าคอมโบงูบอลไพทอนนะครับณปัจจุบันเนี่ยทั้งโลกนี้มีเกือบเป็นพันม็อบแต่ถ้าเราจะแบ่งงูแบ่งเป็นม็อบต่างๆเราจะแบ่งด้วยลักษณะการแสดงออกของยีนยกตัวอย่างเช่นยีนด้อยเราจะเรียกว่า recessive ยีนนะครับแล้วก็ยีนเด่น dominant ยีนเด่นร่วม co-dominant ยีนซึ่งเวลาเราจะผสมพันธุ์งูเราต้องรู้ลักษณะก่อนว่างูม็อบนั้นจะอยู่ในกลุ่มประเภทไหนจริงๆแล้วก็ในฐานะที่ผมทำงานในสายอาชีพที่เป็นอาจารย์ครับจริงๆแล้วผมต้องเตรียมสอนวางแผนการสอนเตรียมงานประชุมต่างๆครับภายใน1 วันนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรครับแต่กลายเป็นว่าเวลาไหนผมว่างผมก็จะชอบมาดูรูปงูเดินเข้ามาดูห้องงูเพื่อผ่อนคลายตัวเองแล้วก็ดูงูแต่ละตัวที่เป็นผลงานของเราหรือว่าเราวางแผนจะทำม็อบไหนต่อในอนาคตถ้าในฐานะบีดเดอร์นะครับเรียกว่าผมแทบจะดูรูปงูทุกวันแล้วพยายามคิดอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าได้ม็อบนี้มาผสมม็อบนี้หน้าตามันจะเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวพามาดูลูกงูที่เราเก็บไว้นะครับว่าพัฒนาสายพันธุ์ต่อในอนาคตของฟาร์มเรานะมีตัวอะไรบ้าง ยกตัวอย่างตัวนี้ครับ Blackhead Mo Pinstripe Red Yin YB นะครับมีน้อยในบ้านเรานะครับแล้วก็ยังมีน้อยอยู่ในต่างประเทศจะเห็นว่าตัวเขาออกสีแดงแล้วก็ด้านข้างลายหลังยาวทั้งตัว มีลักษณะที่สวยเป็นพิเศษในมุมของผมนะ ความสวยของผมคือยีนของงูทุกตัวต้องแสดงศักยภาพในงูนั้นได้ ถึงจะบ่งบอกว่างูตัวนั้นสวยพูดง่ายๆว่าพยายามดึงทุกม็อบให้แสดงออกในตัวงูแล้วก็เป็นสัดส่วนที่ลงตัวผมจะเรียกว่าสวย ส่วนบางม็อบผสมกันแล้วอาจจะไม่สวยก็ได้ หรืออาจจะมองบางม็อบผสมกันแล้วไม่เห็นศักยภาพของม็อบนั้นในมุมมองของผมเองอ่ะผมบีทมันเพราะว่าเป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งที่เราวางแผนได้ แต่เราอาจจะกำหนดไม่ได้ หรือคาดการไม่ได้ว่าสิ่งที่เราวางแผนเกิดขึ้นเนี่ยมันจะได้ม็อบที่เราต้องการไหมหรือสีสันที่เราคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ไหมซึ่งบางครั้งอ่ะมันก็เป็นตามที่เราคาดหวังบางครั้งมันก็อาจจะได้ลักษณะที่พิเศษกว่าที่เราคาดหวังมันก็เลยมีเสน่ห์ว่ามันเป็นงานที่สวยงามในฐานะที่ผมเป็นบิดเดอร์นะครับผมจะเรียกว่าไฮไลท์ลูกงูของปีนี้แล้วกันครับว่าสิ่งที่เราผลิตออกมาได้อะตัวไหนที่มันมีลักษณะค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นช็อกโกแลตเลปเพิร์ดเลเซอร์ YB Head Pie Head Albino 50%ความยากเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันทำยากแค่ไหนก็คือว่ามันมีความเป็นเส้นหลังที่สมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ใส่เลปเพิร์ดผสมกับแพลตินัมคอมเพล็กซ์เนี่ยเราก็จะได้งูที่มีเส้นหลังก็คือจะเห็นว่าตั้งแต่หัวถึงหางเนี่ยเส้นจะไม่ขาดเลยด้วยความที่มันเป็นเฮดพายเนี่ยมันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าลิงเกอร์ก็มันจะมีจุดเด่นที่ช่วยลบจุดด้อยที่เราไม่ต้องการออกไปตัวถัดมานะครับตัวนี้ตอนเด็กๆเขาทั้งตัวครับเป็นสีชมพูเลยแต่เวลาโตขึ้นสีเขาจะเฟดลงนิดนึงนะครับทีเนี้ยเราจะเห็นว่าสีเขาอ่ะถ้ามองดีๆนะครับว่าเขาจะอมส้มชมพูจะเห็นว่าลายข้างตัวเป็นแพทเทิร์นอยู่ซึ่งอ่ะตอนเนี้ยข้อเสียของมันคือเวลามันโตแล้วสีมันเฟดลงแต่ตอนเด็กๆเนี่ยหญิงของเขาค่อนข้างจะเป็นสีชมพูทั้งตัวนะครับตัวนี้ครับตัวถัดมานะครับงูส่วนใหญ่ที่เราทำจะเป็นงูที่เป็นเส้นหลังยาวเป็นส่วนใหญ่แล้วแต่คือไซส์แพทเทิร์นด้านข้างหรือสีสันจะแตกต่างกันออกไปนะครับจะเห็นว่าถ้าเราดูด้านหลังเขาจะเป็นแบบเลเยอร์1 2 3 4นะเป็นแพทเทิร์นไปเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงหรือบีดเดอร์ชอบประมาณไหนครับของแต่ละคนอีกตัวหนึ่งครับตัวที่คล้ายๆกันที่เป็นงูเส้นหลังยาวเช่นกันนะครับจะเห็นว่าตัวนี้ลายข้างตัวแตกยับกว่าเดิมแล้วก็เส้นหลังยาวตัวนี้เห็นว่าเสน่ห์ของแต่ละตัวแม้กระทั่งที่บอกว่าเส้นหลังยาวเหมือนกันแต่ไซส์แพทเทิร์นด้านข้างกับสีค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับตัวถัดมานะครับตัวนี้ก็เป็นงู5ยีนที่ให้โทนสีส้มดำแล้วก็มีวงขาวๆแต้มอยู่ซึ่งขาวตรงเนี้ยเวลาโตขึ้นเขาจะขาวชัดขึ้นวงจะใหญ่ขึ้นนี่เป็นเบิร์มบอลนะใช้ตัวผู้เป็นงูบอลมาผสมกับงูหลามตัวเมียเรียกว่าตัวไฮบริดหมายความว่าเอางูต่างชนิดกันมาผสมพันธุ์กันบอลไพทอนนะครับก็คือเป็นบอลไพทอนใช่ครับตัวแม่มันเป็นเบอร์มิสไพทอนเวลาผสมกันเป็นไฮบริดเราจะเรียกว่าเบิร์บอลก็คือเบอร์มิสกับบอลพญานาคาครับอันนี้เป็นม็อบที่เรามโนขึ้นมาที่เราพัฒนาขึ้นมาเองว่าจะเป็นม็อบใหม่ของเราเองนะครับตัวนี้เป็นพญานาคาพาสเทลไฟนะครับจุดเด่นของพญานาคาคือลวดลายของเขาที่แตกแล้วก็บิดไปบิดมานะครับโดยปกติแล้วงูธรรมดาเนี่ยลายเขาจะไม่เยอะขนาดนี้นอกจากบางคอมโบบางยีนนะครับอันนี้เราก็เชื่อว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่สามารถถ่ายทอดได้แล้วก็เราพัฒนาอยู่บีดเดอร์ทั่วโลกพยายามจะสร้างงูที่เรียกว่า World First หมายความว่าเป็นตัวเดียวที่เราทำได้ก่อนบีดเดอร์คนอื่นทั้งโลกนะครับมันจะมีเว็บเพจหนึ่งที่เป็นดัตต้าเบสฐานข้อมูลกลางครับเราก็จะส่งรูปที่เราผลิตได้เนี่ยไปให้เขาเช็คดูพอเขาเช็คว่าโอเคตัวนี้ไม่เคยมีใครผลิตได้แล้วเขาก็จะลงไว้เป็นฐานข้อมูลว่าปีนี้มีใครทำม็อบนี้ได้บ้างแล้วเขาก็จะลงชื่อฟาร์มให้ด้วยว่าเราเป็นคนผลิตได้แต่ถ้าฟาร์มที่เขาใหญ่มากๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ลงในฐานข้อมูลนี้เราก็จะไปเสพข้อมูลที่ฟาร์มเขาเองถ้าคนไหนที่ดูข้อมูลเยอะๆจะรู้ว่าอ๋อ
ม็อบนี้ไงที่มันยังไม่เคยเห็น แต่ถ้าเราจะไปเช็คจากฐานข้อมูลกลางทั้งหมดว่าใครเคยทำอะไรมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีดัตต้าเบสที่สามารถเช็คได้ด้วยประเทศไทยครับเป็นประเทศที่เขาเรียกว่ารวยทรัพยากรนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเพาะพันธุ์สัตว์เก่งอยู่แล้วในส่วนหนึ่งซึ่งได้นำเข้างูซึ่งเป็นสัตว์ต่างถิ่นมาพัฒนาให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจในบ้านเราแล้วถ้าสามารถส่งออกเป็นเพิ่มรายได้ให้กับบีดเดอร์ในไทยเองเนี่ยก็จะเป็นข้อที่ส่งเสริมให้บีดเดอร์พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดได้ขึ้นในอนาคตในมุมมองของผมก็จะมองว่าสุดท้ายครับรัฐบาลก็อาจจะต้องมาช่วยเราในส่วนนี้อย่างจริงจังมากขึ้นตลาดที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียครับจะเห็นว่ากลุ่มประเทศที่มีบุคลากรหรือประชากรในโลกเนี่ยสูงที่สุดก็จีนอินเดียฝั่งนี้ฝั่งเอเชียทั้งหมดใช่ไหมครับถ้าประเทศไทยเองมีศักยภาพที่จะผลิตงูออกไปได้เนี่ยจะส่งออกในภูมิภาคที่ใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องส่งกลับไปถึงอเมริกาแค่นี้ก็คนในโลกนี้ก็แทบจะอยู่ในภาคเอเชียแทบทั้งหมดแล้วก็จะสร้างรายได้ให้ประเทศเยอะพอสมควรเลยจริงๆในมุมมองของผมเองอะงูสามารถหลุดออกจากที่เลี้ยงได้ไหมหลุดได้นะครับแต่ผมว่าเขาไม่สามารถรอดชีวิตในบ้านเราที่ค่อนข้างจะร้อนชื้นพอสมควรซึ่งงูบอลเนี่ยเป็นงูที่ค่อนข้างชอบอากาศแห้งนะครับเขาเป็นงูที่ไซซิ่งไม่ใหญ่อาจจะตกเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นๆได้นะครับในบ้านเราก็ยังมีผู้ล่าชนิดอื่นอีกเยอะพอสมควรนะครับธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ใช่งูที่แบบเลื้อยไปเรื่อยๆแต่ค่อนข้างจะเอาตัวรอดในธรรมชาติบ้านเรายากซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยฝากถึงบีดเดอร์ทุกคนนะครับก็อยากให้ทำงูในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจทำแล้วก็มุ่งมั่นทำไปเรื่อยๆครับพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บเราจะรู้ว่างูบอลที่เราทำมันมีศักยภาพพัฒนาได้มากแค่ไหนไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครเขาเรียกว่ามีเวของตัวเองทางเดินของตัวเองไปเรื่อยๆพอทำไปสักพักหนึ่งคุณจะโดดเด่นกว่าคนอื่นเพราะว่าคุณจะเก่งในสิ่งที่คุณทำย้ำๆอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าคุณแบบเห็นม็อบนั้นสวยเขาทำตามสวยคุณก็จะวิ่งตามเขาตลอดเวลาโดยที่ตัวเองไม่ได้คิดพัฒนาอะไรเลยอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกบีดเดอร์ทุกคนว่าถ้าจะก้าวมาบินบีดเดอร์ต้องคิดอยากว่าพัฒนาอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นคุณต้องไปตั้งเป้าหมายมาก่อนคุณต้องมีภาพในหัวก่อนว่าคุณอยากทำงูอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วคุณถึงจะหาทางเดินที่จะไปถึงจุดนั้นๆก็อยากให้ทุกคนที่เลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นจำเป็นต้องงูอย่างเดียวนะฮะตั้งเป้าหมายในการเลี้ยงที่ความสุขของเรานะอย่าตั้งเป้าหมายที่ผลประโยชน์ที่เงินถ้าเราทำตรงนี้มีความสุขอันนั้นน่ะผมว่ามีประโยชน์มากกว่าเงินที่จะได้พูดง่ายๆว่าอยากจะทำเป็นอาชีพหลักก็ได้ในเม็ดเงินในระดับหนึ่งแต่ถ้าทำเป็นอาชีพเสริมก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง